มพัดมันชอบปิดกระแทกเข้ามาต้องมีตัวล็อกของเดิมปิดเข้าไปมีตัวล็อกของนี้อยู่เราจะใช้ตัวเดียวกันเนี่ยเปิดฝืดเพราะเราทำตัวบังนะการฟังวัดตำแหน่งวัดแล้วก็ใช่ต้องใช่แน่ๆก็ลองเวลาก็ทำกันไปได้เหล็กเส้นอันนี้งอมตรงประหยัดถูก